ตอนนี้มีอีกหนึ่งประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ว่ากันว่าแย่ที่สุดขนาดคนในประเทศยังไม่อยากจะอยู่ประเทศตัวเองต้องหนีไปทำงานที่ประเทศอื่นเพราะถ้าใช้ชีวิตอยู่ในประเทศตัวเองก็มีแต่พังกับพังถึงแม้จะมีความรู้มากมายแค่ไหนก็ตามโดยว่ากันว่าในภูมิภาคอาเซียนนี้จะมีประเทศหนึ่งที่มักจะมองว่าเป็นฝาแฝดของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นหน้าตานิสัยใจคอของผู้คนรวมถึงโครงสร้างทางสังคมนั่นก็คือประเทศฟิลิปปินส์ว่ากันว่าดินแดนแห่งนี้เคยเป็นประเทศที่มีระดับการพัฒนาอยู่หัวแถวของเอเชียมาก่อนในช่วงยุคปี 1950 ถึงปี 1960 โดยเป็นรองแค่เพียงญี่ปุ่นและในยุคสมัยหนึ่งประมาณ 50-60 ปีก่อนก็มีครอบครัวคนไทยที่พอจะมีกินมักจะส่งลูกไปเรียนเมืองนอกหากไม่ใช่ยุโรปก็มักจะเป็นอเมริกาและฟิลิปปินส์ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกเพราะการเดินทางที่ไม่ไกลมากและค่าใช้จ่ายที่ไม่สูงแต่เหมือนกับว่าจะมีระบบการศึกษาที่ถูกวางรากฐานมาอย่างดีโดยสหรัฐที่เป็นอดีตเจ้าอาณานิคมทำให้พื้นฐานภาษาอังกฤษของฟิลิปปินส์อยู่ในเกณฑ์ระดับสูงและวิทยาการความรู้ต่างๆก็นำหน้าหลายประเทศในเอเชียแต่ปัจจุบันสิ่งเหล่านั้นแทบจะไม่หลงเหลืออยู่แล้วแม้แต่เวียดนามก็แซงหน้าฟิลิปปินส์ไปมากมายโดยฟิลิปปินส์นั้นแทบจะหลุดไปอยู่ท้ายตารางกลุ่มเดียวกับกัมพูชาสปป.ลาวและเมียนมานอกจากนี้ยังไม่สามารถดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศได้แม้ว่าคนในชาติจะสามารถพูดภาษาอังกฤษได้เกือบทั้งประเทศแต่ว่ากลับไม่โดดเด่นโดยจำนวนประชากรของประเทศฟิลิปปินส์มีผลอย่างยิ่งเพราะผู้คนส่วนใหญ่ประมาณ 95% นับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกศาสนาจักรคาทอลิกแห่งวานิลาได้คัดค้านความเชื่อในเรื่องการคุมกำเนิดทั้งที่วาติกันเองก็อนุญาตแต่ศาสนาจักรคาทอลิกในฟิลิปปินส์ค่อนข้างจะเป็นเอกเทศจากวาติกันและยึดมั่นเชื่อถือดั้งเดิมจนสุดท้ายประชากรขาดความรู้ทางเพศศึกษาและไม่มีการป้องกันทำให้ผู้คนเกิดใหม่จนล้นประเทศโดยข้อมูลของโครงการร่วมเอดส์แห่งสหประชาชาติได้ระบุในปี 2021 ว่าฟิลิปปินส์มีอัตราการแพร่ระบาดของเชื้อ HIV เติบโตรวดเร็วมากที่สุดในเอเชียแปซิฟิกและนอกจากปัญหาจำนวนประชากรล้นโครงสร้างพื้นฐานที่อยู่ในระดับต่ำและทรุดโทรมทำให้ฟิลิปปินส์เกิดปัญหาการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ตามมาโดยรัฐบาลพยายามรณรงค์เรื่องการคุมกำเนิดแต่ศาสนาจักรมักจะขวางเรื่องนี้โดยศาสนาในฟิลิปปินส์นั้นมีอิทธิพลต่อการเมืองและสังคมรวมถึงคนฟิลิปปินส์ก็มีความเชื่อต่อศาสนาจักรสูงมากหลายๆครอบครัวในฟิลิปปินส์มีลูก 6-7 คนและส่วนใหญ่ก็มีฐานะยากจนประชากรในฟิลิปปินส์ทะลุไปเกิน110 ล้านคนแล้วทั้งที่พื้นที่สำหรับอยู่อาศัยนั้นแคบแล้วก็เล็กกว่าประเทศไทยและอีกปัญหาที่เป็นปัญหาหลักก็คือปัญหาสมองไหลของพลเมืองฟิลิปปินส์คือคนที่เก่งและมีความสามารถมีการศึกษาดีก็ต้องพยายามออกไปหางานทำนอกประเทศซึ่งมีรายได้สูงกว่าเพราะว่ารายได้ในประเทศค่อนข้างจะต่ำมากยกตัวอย่างอาชีพพยาบาลมีเงินเดือนเริ่มต้น 7,000 บาทครูเงินเดือนเริ่มต้น 6,500 บาทหรือวิศวกรเงินเดือนเริ่มต้น 12,000 บาทแต่ว่าค่าครองชีพนั้นอาจจะเทียบเท่าหรือบางครั้งก็แพงกว่าในกรุงเทพมหานครเพราะว่าสินค้าส่วนใหญ่ในฟิลิปปินส์นั้นต้องนำเข้าโดยเฉพาะข้าวสารที่เป็นอาหารหลักโดยในแต่ละปีนั้นมีแรงงานฟิลิปปินส์ออกไปขายแรงงานประมาณ 2 ล้านคนและทั่วโลกก็มีแรงงานฟิลิปปินส์อยู่ประมาณ 8 ล้านคนมากที่สุดคือแถบตะวันออกกลางรองลงมาเป็นอเมริกายุโรปซึ่งมักประกอบอาชีพตั้งแต่แม่บ้านรปภ.พยาบาลพนักงานโรงแรมไปจนถึงวิศวกรและผู้บริหารโดยสามารถส่งเงินกลับประเทศได้ประมาณ 1.3 ล้านล้านบาทซึ่งนี่เป็นสัดส่วนกว่า 9% ของ GDP ฟิลิปปินส์ในปี 2022 และเนื่องจากในอดีตฟิลิปปินส์เป็นชาติที่ตกอยู่ภายใต้การปกครองของเจ้าอาณานิคมตะวันตกซึ่งอยู่ภายใต้อาณานิคมของสเปนมาถึง329 ปีจากนั้นก็มาอยู่ใต้อาณานิคมของอเมริกาอีกเกือบ100 ปีเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเจ้าอาณานิคมก็ได้วางระบบเอาไว้ให้หมดแล้วไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานการศึกษาหรือรูปแบบทางสังคมแต่พอวันที่มหาอำนาจได้ถอยห่างออกจากฟิลิปปินส์ทำให้คนในท้องถิ่นไม่เคยปกครองตัวเองเลยมากกว่าเวลา400 ปีเพราะฉะนั้นเมื่อต้องปกครองตัวเองก็บริหารไม่เป็นเกิดเป็นการแย่งชิงอำนาจเกิดการคอร์รัปชันมากมายกลายเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมปัจจุบันนี้ฟิลิปปินส์
จึงถอยหลังลงคลองทั้งที่ในอดีตก็เคยได้ดีจากการที่เป็นเมืองขึ้นแต่ว่าไม่ใช่ดีเพราะว่าตัวเองเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยที่ทำไมปัจจุบันนี้ฟิลิปปินส์เป็นชาติที่จนแล้วจนอีกซึ่งอันดับความเจริญของประเทศได้ลงไปแข่งกับพวกกัมพูชาสปป.ลาวและเมียนมาเรียบร้อยแล้วโดยมีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์นะคะบอกว่าปัญหาสมองไหลแล้วก็การไม่คุมกำเนิดอันนี้เป็นปัญหาหลักที่น่ากลัวมากๆสิ่งแวดล้อมเป็นยังไงสิ่งมีชีวิตที่เหลืออยู่ก็เป็นแบบนั้นบางคอมเมนต์บอกว่าการพูดภาษาอังกฤษได้ดีไม่ได้เป็นการการันตีเลยว่าประเทศนั้นจะมีความเจริญรุ่งเรืองบางคอมเมนต์ก็บอกว่าจุดเริ่มต้นแห่งความพังก็คือการหันเหจากระบอบประชาธิปไตยแล้วก็เข้าหาระบอบเผด็จการทหารในช่วงทศวรรษที่70เรื่อยมาจนถึงปี 1986 ภายใต้การนำของเฟอร์ดินานด์ มาร์โกสพ่อของประธานาธิบดีคนปัจจุบันเนื่องจากกลัวคอมมิวนิสต์เกินเหตุบางคอมเมนต์ก็บอกว่าเจอกับตัวเองเลยประมาณ20ปีก่อนก็เคยเรียนภาษาอังกฤษกับครูในโรงเรียนที่เป็นครูฟิลิปปินส์และทุกวันนี้ก็ยังเห็นครูฟิลิปปินส์สอนภาษาอังกฤษอยู่ในเมืองไทยมากมายบางคอมเมนต์ก็บอกว่าประเทศเขาสวนทางกับประเทศไทยเลยตอนนี้คนไทยนั้นเกิดน้อยมากบางคอมเมนต์ก็บอกว่าลองพิจารณาดูการเลือกตั้งแต่ละครั้งเอาเถิดคุณภาพของประชากรเขาเดี๋ยวก็ได้ผู้นำดีเดี๋ยวก็ได้ผู้นำร้ายแต่ว่าส่วนใหญ่จะร้ายมากกว่าดีนะบางคอมเมนต์ก็บอกว่าที่ยืนตามซอยนานาหรือถนนสุขุมวิทก็ปิ่นทั้งนั้นแหละรวมถึงเพื่อนบ้านด้วยนะบางคอมเมนต์ก็บอกว่ามาโกสเป็นตัวแปรสำคัญของฟิลิปปินส์เลยแหละเมื่อศึกษาการทำงานแนวคิดนโยบายการบริหารก็เหมือนนช14อย่างกับฝาแฝดคนนึงก็หนีไปฮาวายอีกคนนึงก็หนีไปดูกีฬาส่วนมาโกสก็ไปหลับอยู่ต่างประเทศโชคดีที่มีลุงช่วยก็เลยได้กลับมาตายตาหลับที่บ้านเกิดบางคอมเมนต์ก็บอกว่านักการเมืองที่เป็นใหญ่มีแค่ตระกูลมาโกสกับตระกูลอากิโนแข่งกันอยู่2ฝั่งนี่แหละบางคอมเมนต์ก็บอกว่าฟิลิปปินส์เป็นประเทศที่น่าสงสารโดยเฉพาะช่วงหลังเจอภัยพิบัติก็เจอค่อนข้างหนักยิ่งมีรัฐบาลที่ไม่ค่อยมีความรับผิดชอบและจัดการไม่ค่อยดีแบบนี้น่าสงสารสุดๆบางคอมเมนต์ก็บอกว่าคนที่ไปทำงานต่างประเทศส่วนใหญ่เหมือนจะไม่ใช่คนเก่งเพราะว่าส่วนใหญ่ก็มักจะไปเป็นแม่บ้านหรือว่าสาวโรงงานซะมากกว่าเคยอ่านเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของราชวงศ์ในตะวันออกกลางมีแม่บ้านฟิลิปปินส์มากมายจุดเด่นของคนฟิลิปปินส์ก็คือหน้าตาสะสวยแล้วก็พูดภาษาอังกฤษเก่งชาวอาหรับให้เงินเดือนแม่บ้านสูงมากโดยเฉพาะคนที่สวยก็จะได้คัดเลือกก่อนบางคอมเมนต์ก็บอกว่าเคยดูรายการหนึ่งเป็นสารคดีค่ะเขาบอกว่าคนฟิลิปปินส์เก็บเศษกระดูกไก่จากถังขยะแล้วก็นำมาล้างจากนั้นปรุงเป็นอาหารใหม่แล้วก็กินกันตามปกติซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในสลัมเพราะว่าเขาขาดศรัทธาขาดปัญญาและขาดผู้นำที่ดีทำให้ประเทศนั้นถอยหลังมาจนถึงจุดนี้จนเกือบจะล่มจมแล้วบางคอมเมนต์ก็บอกว่าขอวิเคราะห์สรุปให้เลยครับที่ประเทศฟิลิปปินส์เป็นแบบนี้เพราะว่าเป็นประเทศที่ถืออุดมคติมากเกินไปแล้วก็ไม่เป็นประชาธิปไตยไม่มีคนคอยควบคุมประเทศไม่เหมือนกับประเทศที่เป็นประชาธิปไตยการเจริญรุ่งเรืองจะต้องมีผู้ปกครองที่คอยดูแลอยู่ซึ่งการที่ไม่มีผู้ปกครองแล้วก็เอาเงินในประเทศมาแจกจ่ายเพื่อให้ทุกคนนั้นอยู่ได้เท่ากับพวกเขาไม่มีต้นทุนอะไรในประเทศเลยเพราะฉะนั้นการที่ไม่มีผู้กำหนดนโยบายที่ดีก็ทำให้ประเทศยากที่จะผลักดันให้มีอนาคตและเติบโตไปข้างหน้าเพราะถึงแม้คนฟิลิปปินส์จะพูดภาษาอังกฤษได้คล่องแคล่วไม่แพ้สิงคโปร์แต่สิ่งที่พวกเขาแตกต่างจากสิงคโปร์อย่างมากนั่นก็คือการที่ไม่มีผู้นำที่จะมาพัฒนาประเทศและสามารถพัฒนาได้อย่างยั่งยืนเหมือนกับประเทศสิงคโปร์ในทุกวันนี้